สวัสดีค่ะ เราจะขอแนะนำวิธีการใช้งานของกระดานไว้บอร์ดเรียนภาษาจีนอังกฤษรวม 25 เรื่องไว้ในบอร์ดเดียวนะคะ ใน1 กล่องจะประกอบไปด้วย กระดานไว้บอร์ดจำนวน1กระดานนะคะ ซึ่งกระดานนี้จะใช้ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ด้านหน้าจะใช้วางสำหรับแผ่นเรียนรู้ในเรื่องต่างๆส่วนด้านหลังนะคะจะเป็นกระดานสำหรับเขียนและลบได้ซึ่งจะใช้ควบคู่กับปากกาไว้บอร์ดที่แถมให้หรือจะใช้กับปากกาไว้บอร์ดทั่วไปก็ได้นะคะนอกจากนี้ยังมีแผ่นเรียนรู้ในหัวข้อต่างๆด้วยนะคะใน1แผ่นจะมีทั้งด้านหน้าและด้านหลังทั้งหมด12แผ่นก็จะเป็น24เรื่องอีก1เรื่องก็จะอยู่บนกระดานไว้บอร์ดนี้ก็จะรวมเป็นทั้งหมด25เรื่องนะคะและใน1กล่องนี้ก็จะมีคู่มือการใช้งานซึ่งจะบอกรายละเอียดของฟังก์ชันต่างๆนะคะเราสามารถศึกษาการใช้งานได้จากในคู่มือการใช้งานนี้ก่อนที่เราจะใช้กระดานไว้บอร์ดนี้เราต้องใส่ถ่านก่อนถ่านที่ใช้ก็คือถ่านขนาด 3A จำนวน3ก้อนเราจะนำถ่านใส่ไว้ข้างหลังของกระดานไว้บอร์ดนะคะจะสังเกตเห็นว่ามีปุ่มน็อตอยู่ตรงนี้เราต้องนำปุ่มน็อตนี้ออกโดยการที่ใช้ไขควงนะคะในการแกะออกนะคะหลังจากเราหมุนเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถดึงน็อตตัวนี้ออกนะคะหลังจากนั้นก็เปิดฝาเพื่อที่จะใส่ถ่านจำนวน3ก้อนเมื่อใส่เรียบร้อยแล้วเราก็สามารถปิดฝาและนำน็อตใส่ไว้นะคะเพื่อความแน่นหนาแล้วก็ใช้ไขควงหมุนปิดตามเดิมนะคะในที่นี้จะขอข้ามในส่วนนี้ไปก่อนเราจะมาดูกันว่าปุ่มฟังก์ชันต่างๆมีอะไรบ้างนะคะปุ่มแรกก็คือปุ่มเปิดปิดไขควงปุ่มถัดมาเป็นปุ่มลดเสียงเครื่องหมายลบปุ่มถัดมาเป็นปุ่มเพิ่มเสียงเครื่องหมายบวกส่วน2แถวที่อยู่ข้างบนนี้จะเป็นปุ่มของเนื้อเรื่องหัวข้อต่างๆนะคะซึ่งแต่ละเรื่องก็จะอยู่ตำแหน่งไม่เหมือนกันทางด้านซ้ายมือจะเป็นปุ่มฟังก์ชันต่างๆดังนี้นะคะปุ่มแรกเกอเป็นเกี่ยวกับปุ่มเพลงเด็กนะคะเราสามารถฟังเพลงเด็กได้และถ้าเรากดปุ่มเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งมันก็จะเปลี่ยนเป็นเพลงอื่นนะคะปุ่มถัดมาเป็นปุ่มกู้ชื่อหรือปุ่มนิทานก็จะเล่าเรื่องนิทานพร้อมทั้งให้คติสอนใจปุ่มถัดไปเป็นปุ่มเสียสีเรียนรู้เราสามารถกดปุ่มนี้เพื่อที่จะเรียนรู้คำศัพท์ต่างๆได้นะคะปุ่มถัดมาเป็นปุ่มเชิดชื่อหรือปุ่มทดสอบเมื่อเราเรียนรู้คำศัพท์ทุกคำจนคล่องและแม่นยำแล้วเราสามารถมาทดสอบกับตัวเองว่าเราจะจำได้แค่ไหนนะคะซึ่งถ้าหากว่าเราตอบผิดเขาก็จะให้เราตอบใหม่จนกระทั่งถ้าหากว่าผิด3รอบเขาก็จะเปลี่ยนคำศัพท์คำใหม่ให้นะคะปุ่มถัดมาเป็นปุ่มเกินตูหรือปุ่มอ่านตามเมื่อกดปุ่มนี้แล้วเราก็สามารถอ่านตามในคำศัพท์ทุกๆคำได้ปุ่มถัดมาเป็นปุ่มอ่านซ้ำนะคะฟู่ตูเมื่อเรากดปุ่มนี้แล้วมันก็จะอ่านซ้ำอีกรอบหนึ่งของปุ่มที่เรากดครั้งที่แล้วปุ่มสุดท้ายเป็นปุ่มยินเยี่ยหรือปุ่มเพลงดนตรีนะคะเรามาดูว่า
เราจะใส่เนื้อหาแผ่นของเรื่องต่างๆได้ยังไงนะคะตอนนี้เราจะใช้เนื้อหาของเรื่องสัตว์ก็แล้วกันนะคะหรือต้งวู่จะสังเกตเห็นว่ามีปุ่มนุน2ปุ่มนี้เราสามารถนำแผ่นที่เราต้องการเรียนรู้มาแขวนไว้กับปุ่มนูน2ปุ่มนี้นะคะหลังจากแขวนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราสามารถมากดปุ่มที่ปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะคะใครกวนเมื่อเราเปิดเรียบร้อยแล้วเราก็อย่าลืมเปลี่ยนหัวข้อเรื่องนะคะสำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับสัตว์ต้งวู่และเราสามารถกดฟังได้เลยนะคะไปเรื่อยๆตามคำศัพท์ที่เราต้องการหรือจะกดข้ามก็ได้นะคะและถ้าหากว่าเราต้องการเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเรามาดูที่ปุ่มนี้นะคะปุ่มจงยิงเหวินเฉียวฮวนลองกดดูนะคะ小朋友请跟我一起学英语 sheep sheep monkey monkey ก็กดไปเรื่อยๆตามที่เราต้องการจะเรียนรู้นะคะและถ้าหากว่าเราต้องการฟังภาษาจีนแล้วก็สามารถกดปุ่มนี้เหมือนเดิมเพื่อกลับมาเป็นภาษาจีนอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับแผ่นที่มีตัวอักษรจีนและตัวอักษรภาษาอังกฤษอยู่ด้วยมันก็จะมีคำนี้ด้วยนะคะพินตูสำหรับการสะกดของตัวภาษาอังกฤษนะคะเรามาลองดูนะคะ小朋友跟我一起学习单词的拼写吧อย่างเช่นเราต้องการเรียนรู้คำนี้นะคะ L I O N lion มันก็จะสะกดให้เราฟังนะคะและถ้าหากว่าเราไม่ต้องการเรียนรู้เรื่องนี้แล้วเราต้องการเปลี่ยนเป็นแผ่นใหม่นะคะเรื่องอื่นเราก็นำแผ่นเดิมนี้ออกมาเปลี่ยนเป็นเรื่องอื่นได้นะคะเราได้แผ่นมาแล้วนะคะแล้วเราก็ใส่ไว้ดังเดิมปุ่มนูน2ปุ่มนี้นะคะและอย่าลืมว่าเราต้องเปลี่ยนหัวข้อเรื่องซึ่งหัวข้อเรื่องนี้เป็นเกี่ยวกับอักษรจีนนะคะแล้วก็มาที่ปุ่มนี้แล้วก็กดแล้วเราก็ต้องการเรียนรู้คำไหนเราก็กดได้เลยนะคะไปเรื่อยๆนะคะและถ้าเราต้องการเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเราก็อย่าลืมนะคะมาที่ปุ่มนี้จงยิงเหวินเฉียวฮวนหรือถ้าเราต้องการฟังให้เขากดเป็นตัวอักษรตัวสะกดนะคะแล้วก็สามารถมาที่ปุ่มนี้พินตูได้นะคะหรือเราสามารถเรียนรู้หรือฟังเพลงในปุ่มแรกปุ่มนิทานปุ่มเรียนรู้ปุ่มทดสอบต่างๆได้นะคะลองทดสอบเองได้และถ้าเราไม่ต้องการเรียนรู้แผ่นนี้แล้วเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นแผ่นอื่นหรือเนื้อหาที่อยู่ในด้านหลังของแผ่นนี้ได้นะคะก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งถ้าหากว่าต้องการเรียนรู้วิธีการใช้งานของปุ่มฟังก์ชันต่างๆให้ละเอียดยิ่งขึ้นก็สามารถดูได้ที่คู่มือการใช้งานนะคะหวังว่าทุกท่านจะได้ความรู้และความเพลิดเพลินกับการใช้งานกับกระดานไว้บอร์ดเรียนภาษาจีนอังกฤษนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ